ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงสมาร์ทวอชนะครับเราก็จะนึกถึงพวกนาฬิกาสปอร์ตที่สายเนี่ยเป็นสายยางที่แบบใส่สบายๆใส่ง่ายๆนะครับแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเรียกว่าเกิดมาเพื่อเปลี่ยนลุคให้กับนาฬิกาสมาร์ทวอชให้มันดูมีความทนขึ้นดูมีความลุยขึ้นแล้วก็มาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างจะอลังการจัดเต็มบนราคาที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับนี่คือนาฬิกา Cosmos Tank T3 Ultra นะครับโดยแวะไปดูตัวกล่องกันก่อนนิดนึงนะครับกล่องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมีชื่อยี่ห้ออยู่ด้านบนนะเป็น Cosmos แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกำกับไว้ตรงนี้นะครับว่าเป็น Rugged Design ซึ่งก็เป็นการสื่อสารชัดเจนนะครับว่านาฬิกาเนี่ยจะมาแนวแบบเป็นสายลุยมากๆนะครับกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคือตามมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับรอบๆก็จะมีรายละเอียดบอกไว้คร่าวๆนะครับซึ่งนาฬิกาก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จแม่เหล็กแบบนี้นะครับอันใหญ่โตดีนะผมว่าหาง่ายดีนะครับไม่ค่อยซ้ำกับแบรนด์อื่นๆด้วยแล้วก็จะมีสายยางมาให้ด้วยในเซ็ตนะครับรายละเอียดของที่ให้มาก็ประมาณนี้นะครับโอเคเรามาคุยถึงเรื่องจุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้กันเลยดีกว่านะต้องบอกว่านาฬิการุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่มีฟังก์ชันเนี่ยคือจัดเต็มมากๆมีแทบจะทุกอย่างที่เราอยากได้บนนาฬิกาสมาร์ทวอชแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปลงเรื่องฟังก์ชันกันเนี่ยผมอยากให้ดูเรื่องของดีไซน์ก่อนเพราะว่านี่น่าจะเป็นจุดขายหลักของเรือนี้นะคือจริงๆรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นที่แบบเป็น T3 ธรรมดาด้วยนะครับไม่อัลตร้านะแล้วก็ตัวธรรมดาเนี่ยไม่มี GPS นะครับแต่ว่ารุ่นอัลตร้าเนี่ยจะมี GPS มาให้นะครับการเป็นอัลตร้าเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มปุ่มมาให้แบบมันสามารถบังคับกดนู่นกดนี่ได้มากขึ้นนะครับซึ่งชื่อปุ่มเขาเนี่ยก็จะมีระบุไว้ตรงขอบเบเซลด้านนอกแบบนี้ปุ่มอัพปุ่มดาวก็คือเวลาใช้งานเนี่ยมันจะแทนค่าเหมือนกับการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มแบ็คแบบนี้แล้วก็ปุ่ม select ซึ่งจริงก็สามารถตั้งค่าได้ภายหลังด้วยนะครับว่าจะให้ปุ่มแบ็คมันทำอะไรยังไงแบบเนี้ยไปเลือกตั้งกันได้นะแต่ว่าสิ่งที่มันโดดเด่นจริงของเรือนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของพวกสีสันต่างๆนานาแล้วก็ตัววัสดุนะครับเพราะว่าเรือนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุเป็น stainless steel นะก็คือทั้งตัวเรือนเลยซึ่งปกตินาฬิกาที่อยู่ในงบประมาณแบบหลักไม่กี่พันในช่วงเริ่มต้นน่ะปกติตัวเคสมันจะเป็นวัสดุโลหะประเภทอื่นที่อาจจะยังไม่ได้แข็งแรงเท่าสตีลนะแต่อันเนี้ยพอให้เป็นสตีลมาปั๊บเวลาจับเนี่ยผมก็จะรู้สึกได้เลยถึงความคมแล้วก็ความแบบมีเหลี่ยมมีสันที่มันดูแข็งแรงดูบึกบึนตามชื่อเขาจริงๆนะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวกระจกเนี่ยเขาก็ใช้เป็น Corning Gorilla Glass 3นะครับซึ่งเป็นกระจกที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆนะเวลาเจอแรงกระแทกเจอรอยขีดข่วนอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นรอยมากซึ่งกระจกเหล่านี้เราก็จะเจอได้บนพวกสมาร์ทโฟนระดับเทพๆที่มันเป็นรอยยากๆมันแตกยากๆกันนะครับก็จะพรีเมียมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งซึ่งแม้แต่พวกรายละเอียดฝาหลังอย่างตัวเนี้ยตัวที่มันเป็นเพลทสีเงินตรงเนี้ยนะครับก็ยังเป็นสแตนเลสสตีลนะแล้วก็ตัวกระจกฝาหลังตรงนี้ก็เป็น Corning Gorilla Glass เหมือนกันนะครับคือแม้แต่ในส่วนที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นชัดเนี่ยเขาก็ยังใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะพรีเมียมอยู่นะอันนี้เป็นจุดแรกเลยที่ผมว่าเวลาหยิบจับมันรู้สึกได้เลยทันทีนะครับส่วนต่อมาที่ผมว่ามันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูลุยมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเป็นตัวสาย Stainless Steel แบบนี้นะครับคือสายสตีลของเขาเนี่ยจะเป็นสายแบบตัดตรงมาแบบนี้ไม่ได้มีการเข้าลักเข้ามุมอะไรซึ่งเอาจริงผมว่ามันดีกว่าการที่จะทำลักมาแบบเข้ากับตัวเรือนนะเพราะว่ามันจะทำให้นาฬิกาดูใหญ่เกินไปคือให้สายแบบตัดมาเรียบๆแบบนี้มันจะช่วยคุมให้ไซส์มันแบบไม่ใหญ่เวอร์เกินแล้วก็ไม่มีส่วนของลักอะไรมันยื่นออกมาด้วยนะครับเห็นช่องว่างจากตัวสายกับตัวนาฬิกาบ้างแบบนี้ผมว่าในเรื่องการระบายเหงื่อหรือว่าในความเป็นสมาร์ทวอชเนี่ยมันค่อนข้างจะ make sense มากกว่าที่จะลักแบบแน่นๆชิดๆนะแล้วก็ตัวสายเนี่ย texture จะเป็นแนวแบบพ่นทรายแบบด้านๆมานะครับคือ texture จะคล้ายๆกับตัวเรือนเลยนะเพราะว่าตัวเรือนเนี่ยก็จะไม่ได้แบบมีลาย satin finish หรือว่าเป็นลายเส้นอะไรนะครับเป็นลายพ่นทรายเหมือนกันแล้วก็ตัวสายเนี่ยสีสันก็ค่อนข้างจะเข้ากันดีเป็น texture ที่มาแนวเรียบๆซึ่งวัสดุตัวสายอะไรแบบนี้ผมว่าค่อนข้างจะดูแข็งแรงดูตันๆดีนะความรู้สึกมันจะค่อนข้างสมูทหน่อยมีช่องว่างระหว่างข้อนิดๆหน่อยๆเอาไว้ระบายเหงื่อระบายให้แบบอากาศมันถ่ายเทอะไรแบบนี้แล้วก็การตัดสายเนี่ยเป็นระบบพินซึ่งตอนซื้อเขาก็จะมีเครื่องมือในการจิ้มถอดพินตัดสายอะไรแบบนี้ทำได้เองเลยนะครับก็เอาจริงลองทำดูไม่ยากมากอันนี้ผมว่าแค่ลองมั่วๆไปแป๊บๆเนี่ยก็ทำกันได้แล้วก็บานพับเนี่ยจะมาเป็นแบบบัตเตอร์ฟลายแบบนี้ก็จะเป็นบานพับที่มีที่บีบมาให้ด้วยคลายสายได้ง่ายดายดีแล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็มีโลโก้แบรนด์เขามาด้วยนะ Cosmos แบบนี้ภาพรวมของสายก็ถือว่าดูแข็งแรงแล้วก็ดูทำให้นาฬิกามันแบบเป็นนาฬิกาสายลุยมากขึ้นด้วยนะครับสมชื่อแท้งหรือว่ารถถังมากๆเลยส่วนขนาดเคสไซส์วัดจากเส้นรอบวงนะครับอยู่ที่ประมาณ49มิลความหนาอยู่ที่ประมาณ 13.6 มิลส่วนลักทูลักวัดจากตัวขาลักนะครับก็เอ็นลิงไม่ได้ยื่นอะไรมากอยู่แล้ววัดออกมาได้54มิลน้ำหนักอันนี้เวอร์ชันช่างกับสายเหล็กก่อนนะครับจะอยู่ที่128 กรัมก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่
ไม่ได้มีความหนักมากนะถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาที่เป็น stainless steel ในไซส์ประมาณ49มิลเกือบ50มิลอะไรแบบนี้นะครับแต่แน่นอนถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ smart watch ที่ไซส์ใกล้เคียงกันน่ะมันก็จะมีความถ่วงมีน้ำหนักมากกว่าแน่ๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะสายเนี่ยมันก็มีความแบบเป็นสตีลมีความเป็นเหล็กตันๆดังนั้นเนี่ยมันจะให้ฟีลลิ่งที่ใกล้เคียงกับนาฬิกาจริงๆมากกว่านาฬิกา smart watch ทั่วไปแน่นอนนะครับอันนี้รู้สึกได้ทันทีตอนสวมใส่นะรายละเอียดตัววัสดุก็ประมาณนี้ถือว่าประทับใจเลยทีเดียวส่วนการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกานะครับเริ่มจากหน้าปัดกันก่อนเลยคือเรือนนี้เขาก็ดีไซน์มาให้มันเป็นนาฬิกาที่มาแนวสายลุยสายยูทิลิตี้เพราะว่าจริงๆแล้วนาฬิกาเนี่ยมันมีฟีเจอร์เยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นหน้าปัดโดยพื้นฐานเขาเนี่ยมันก็จะมาแบบเป็นแนวส้มๆดำๆเป็นแนวแบบเทคนิคอลนิดนึงดูอินโฟนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะอย่างเงี้ยจะเป็นแนวส้มดำขาวซึ่งผมชอบหน้านี้มากนะหน้าเนี่ยมันแบบอารมณ์เหมือนแบบเป็นหน้ากันดั้มอ่ะซึ่งเจ๋งมากเลยคือเป็นการอะแดปเอาหน้าของหุ่นยนต์เนี่ยมาทำเป็นหน้าปัดนาฬิกาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็ซ่อนรายละเอียดต่างๆนานาเช่นแบตเตอรี่ด้านซ้ายล่างค่านั่นค่านี่ก็ซ่อนไว้ตามมุมซึ่งแบบครีเอทสุดๆเลยนะตัวนี้แล้วก็เป็นหน้าปัดที่ผมใช้บ่อยมากๆเลยด้วยนะครับส่วนหน้า default ก็จะประมาณนี้อันนี้คือหน้าปัดที่อยู่บนหน้ากล่องเขานะเขาก็จะโปรโมทอันนี้แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ผมจะแบบไปทางหน้ากันดั้มหรือว่าหน้า2หน้า3แบบนี้ซะมากกว่านะครับหน้าประมาณนี้อันนี้ชอบมากเลยหรือจะแบบเป็นเฉดฟ้าก็ได้นะหรือว่าจะไปทางแบบเมคานิคอลหน่อยดูมีกลไกหน่อยอันนี้ก็ทำให้นาฬิกาดูหรูขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งได้เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากได้หน้าปัดอื่นๆเนี่ยก็มีให้โหลดเยอะแยะมากมายเลยนะแบ่งไปตามหมวดหมู่เลยนะครับแล้วก็สามารถซิงค์เข้ากับนาฬิกาได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับคือใช้เวลาประมาณสักนาทีหนึ่ง2นาทีอะไรแบบนี้ก็ซิงค์หน้าปัดเข้าไปได้แล้วนะครับอันนี้ก็สามารถไปเลือกดูได้นะมีเยอะมากๆเลยอยู่บนแอปของเขานะครับแอปเขาก็ชื่อ Cosplay Fit ไปโหลดก็ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็สามารถใช้แอปเขาตั้งค่านู่นนี่นั่นได้นะเรื่อง notification อะไรต่างๆนานาก็สามารถตั้งได้หมดเลยอะไรแบบนี้นะครับลองไปเลือกตามแอปที่เพื่อนๆใช้กันดูได้นะแอปก็ถือว่าใช้ง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยดูค่านั่นค่านี้ได้แบบสบายมากๆนะอันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนสเปคของหน้าจอนะครับเขาจะใช้เป็น AMOLED ขนาด 1.96 นิ้วซึ่งถือว่าค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับความละเอียด466คูณ466พิกเซลนะครับแล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยได้ 1,000 นิตนะก็ถือว่าทนแดดได้ระดับหนึ่งเลยนะครับใช้งานกลางแจ้งเนี่ยก็ถือว่าดูได้อยู่ปกตินะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากส่วนเรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยเขามีกิมมิคนึงที่น่าสนใจนะเขาบอกว่านาฬิกาเนี่ยไปผ่านการทดสอบที่แบบมันค่อนข้างจะหนักหน่วงระดับทหารจาก Military Standard 810H นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานการทดสอบของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับเขาจะมีการทดสอบในการจัดเก็บที่อุณหภูมิต่ำๆการทดสอบอายุการใช้งานอุณหภูมิสูงการกระแทกการทนทานต่อแสงแดดอะไรแบบนี้ก็คือว่าง่ายเป็นการทดสอบเพื่อดูว่ามันสามารถใช้ในทางทหารได้ไหมแบบใช้จริงจังโหดได้ไหมอันนี้ก็ผ่านการทดสอบนั้นด้วยก็ถือว่าเป็นกิมมิคอย่างนึงที่เพิ่มความมั่นใจให้กับคนใช้นาฬิกาเลยเนี่ยว่าแบบมันจะสามารถทนนู่นทนนี่ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนการใช้งานเมนูก็กดที่ปุ่มขวาบนแบบนี้ก็จะเป็นการเข้าเมนูต่างๆนานาซึ่งอันแรกเนี่ยเป็นคอมีบลูทูธคอลลิ่งสามารถเชื่อมต่อมือถือเราเพื่อใช้เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ในการพูดคุยได้นะครับอารมณ์เหมือนกับมีหูฟังบลูทูธติดข้อมือว่าง่ายเวลามีคนโทรเข้ามาสามารถกดรับสายได้ผ่านทางตัวนาฬิกาได้เลยนะครับหรือจะเป็นพวก workout อะไรแบบนี้อันนี้ก็ฟีเจอร์มาตรฐานอยู่ละซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ workout เนี่ย170โหมดนะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนนะครับว่าผมดูมาให้ละมีการว่ายน้ำได้นะครับคือจริงสเปคการกันน้ำของเรือนี้จะอยู่ที่5 ATM นะหรือว่า IP69K ทางแบรนด์เนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าสามารถใช้ว่ายน้ำลงสระได้เลยนะครับหรือว่าแม้แต่ว่ายในทะเลอะไรแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะแถมเวลาว่ายน้ำเนี่ยมันก็จะมีพวกฟีเจอร์วัดฮาร์ทเรทวัดค่าต่างๆนานาตอนว่ายน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่ามันก็เกิดมาเป็นนาฬิกาที่ใช้ว่ายน้ำจริงจังได้เลยไม่ต้องกังวลอะไรมากแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆมาตรฐานเนี่ยก็มีครบนะครับการวัดฮาร์ทเรทการวัดการนอนซึ่งจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความใช้ง่ายนะคือนาฬิกาเรือนนี้มันค่อนข้างจะแบบไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรเยอะสมมติว่าเราอยากจะวัดแบบออกซิเจนวัดนั่นวัดนี่แตะปั๊บเนี่ยแล้วมันจะมีปุ่มกดเริ่มวัดพอเรากดปั๊บมันก็เริ่มวัดได้เลยอะไรแบบนี้ดังนั้นมันไม่ต้องแบบทำความเข้าใจหรือว่าต้องเรียนรู้อะไรมากมายเลยก็สามารถวัดค่าความเครียดวัดอารมณ์เราได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งนี่ก็เป็นฟีเจอร์ที่นาฬิการุ่นใหม่เนี่ยส่วนมากก็จะมีการวัดพวกนี้ได้แบบละเอียดกันเยอะมากขึ้นละแล้วก็ฟีเจอร์อื่นมาตรฐานทั่วไปเช่นการควบคุมเพลงต่างๆนานาผมว่าอันนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่ละนาฬิกาสมาร์ทวอชมันทำได้กันเป็นมาตรฐานเป็นเบสิกอยู่แล้วแต่ที่น่าสนใจนะครับคือเรือนี้เนี่ยสามารถวัดพวกความดันอากาศหรือว่าวัดพวกอัลติจูดได้นะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลอะไรแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่สามารถใช้งานในการออกไปเดินสำรวจโลกเอาไปทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็ดูพวกแรงดันต่างๆนานาได้เอาไปเทรคกิ้งได้อะไรแบบนี้นะ
ซึ่งแน่นอนนะครับแปลว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ GPS 6 เครือข่ายก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะแม่นยำเลยถือว่าค่อนข้างจะมาครบอยู่นะคือจะลงน้ำก็ได้จะขึ้นเขาก็ได้จะทำกิจกรรมออกกำลังกายทั่วไปทำได้หมดเลยแล้วก็มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจด้วยก็คือฟีเจอร์ที่สมมุติว่าเราใส่นาฬิกาอยู่แล้วแบบเรากำลังเริ่มออกกำลังกายเราจะไม่ต้องมาคอยกดเข้าโหมดนะครับคือนาฬิกามันจะดีเทคให้เลยนะครับถ้าเกิดมันอยู่ในโหมดที่มันรู้จักอ่ะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการกดหรือบางคนลืมกดแบบเนี้ยมันก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวมาขึ้นข้อกันเลยดีกว่าอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนของผมนะครับยังเหลือข้อให้ตัดได้อีก3ข้อนะซึ่งก็ข้อมือเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับแต่แน่นอนนาฬิกามันโอเวอร์ไซส์ประมาณหนึ่งนะดังนั้นข้อมือที่แบบผมว่าใส่แล้วแบบมันจะพอดีดูฟิตติ้งกำลังดีเนี่ยแนะนำว่า6นิ้วเป็นต้นไปอ่ะน่าจะดูสมส่วนมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยบางคนชอบนาฬิกาสมาร์ทวอทช์หน้าจอใหญ่ๆไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่แล้วนะบางทีเราก็ไม่ต้องสนใจข้อมืออะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับซึ่งฟีลลิ่งตอนอยู่บนข้อมือแน่นอนพอเป็นสายเหล็กเนี่ยความรู้สึกเราอ่ะมันจะไม่เหมือนกับสมาร์ทวอทช์ทั่วไปละแน่ๆนะครับคือมันก็จะมีความรู้สึกว่ามีวัตถุโลหะบางอย่างเย็นๆมาเกาะข้อมือเรานะครับแล้วก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่งความโรบัสความแข็งแรงได้ทันทีเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเคสนาฬิกามันก็ดูมีน้ำหนักที่ถ่วงประมาณหนึ่งนะครับคือมันมีความแข็งแกร่งบนตัวเคสอยู่แล้วด้วยไม่ใช่แค่สายดังนั้นเราก็จะรู้สึกเหมือนกับใส่นาฬิกาลุยๆที่เป็นนาฬิกาเมคานิคอลจริงๆสักอันนึงที่มันเป็นสตีลเต็มๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ยังได้ความเบาระดับที่ผมว่าไม่ได้หนักมากเกินไปสำหรับนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอทช์นะคือถ้าเกิดใส่เป็น daily use เนี่ยผมว่าใส่ได้สบายเลยแล้วก็การที่มันเป็นสายเหล็กเนี่ยมันช่วยปรับลุคให้นาฬิกามันดูมีความสามารถใส่เป็นแคชชวลได้มากขึ้นด้วยคือบางคนเนี่ยจะไม่ชอบใส่สมาร์ทวอทช์เพราะว่าพอมันเป็นสายยางมันจะดูแบบมีความแบบเป็นสปอร์ตตี้เกินดูเป็นคนออกกำลังกายอะไรแบบนี้ตลอดเวลาใช่ไหมครับซึ่งโอเคบางคนก็ชอบให้เป็นลุคแบบนั้นนะแต่ว่าก็จะมีบางคนเหมือนกันแหละที่อยากได้ฟีลลิ่งแบบแคชชวลชิลๆหน่อยไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยขนาดนั้นสายเหล็กเนี่ยจะมาตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งจากการที่ใช้งานมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะชอบสายเหล็กนะคือมันดูแบบเข้ากับตัวนาฬิกาดีนะครับสายอะไรเงี้ยหน้าตาสายสีสันต่างๆนานามันดูลุยเหมือนกับนาฬิกาดีส่วนเรื่องหน้าปัดเนี่ยมีคำแนะนำนิดนึงนะก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่จำเป็นนะก็ไม่ต้องเปิด always on display ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเปิด always on display เนี่ยแบตเตอรี่มันจะลดค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันคืออยู่ได้แบบ 4-5 วันมันก็หมดแล้วอะไรแบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆปิดพวก always on display อย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งเวลาให้หน้าปัดเนี่ยมันดับเร็วหน่อยมันจะอยู่ได้แบบอย่างยาวเลยนะคือประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์ได้เลยซึ่งผมว่าเราไม่ต้องให้มันติดอะไรบ่อยขนาดนั้นก็ได้เพื่อให้แบบมันอยู่ได้ยาวในการใช้งานจริงมัน make sense มากกว่านะครับเพราะว่าตอนที่ผมแบบใช้งานแบบหนักๆเปิดหน้าจอสว่างๆยาวๆ 2-3 วันก็ต้องมาชาร์จทีนึงละอะไรแบบนั้นนะอันนี้คำแนะนำเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสายยางให้ดูกันบ้างนะเผื่อใครที่อยากจะเอาไปออกกำลังกายแน่นอนว่าสายเหล็กเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับการออกกำลังกาย 100% คือเอาจริงจะใส่ไปออกกำลังกายก็พอไหวนะครับแต่ว่าแน่นอนสายยางมันแบบเวิร์กกว่าอยู่แล้วนะครับสายยางที่ให้มาก็หน้าตาแบบนี้ดูลุยเหมือนกับตัวสายเหล็กเลยซึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้วิธีการถอดเนี่ยมันจะแบบง่ายมากนะเพราะว่ามันจะมีที่เอาไว้เกี่ยวแบบนี้เพื่อถอดสปริงบาร์ออกมาได้เลยแล้วก็วิธีการใส่เหมือนกันเลยนะครับสามารถเกี่ยวแล้วก็ snap เข้าไปแล้วก็ขยับนิดนึงแบบนี้มันก็จะมีล็อกนึงที่มันลงได้เองนะครับเราก็ไถๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรียบร้อยละข้างนี้เหมือนกันนะวิธีง่ายๆเลยปักฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เอาเล็บเกี่ยวแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ขยับนิดขยับหน่อยลงล็อกเรียบร้อยแล้วอยู่กับสายยางนะครับผมชั่งน้ำหนักให้ดูทีนึงนะว่ามันต่างขนาดไหนมันเบากว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าเนี่ยให้ดูน้ำหนักมันก็ประมาณ80 กรัมซึ่งก็ถือว่ายังมีน้ำหนักของตัวเคสเนี่ยอยู่ระดับหนึ่งนะครับมันก็ยังมีความรู้สึกถึงความแข็งแรงความลุยๆความสมบุกสมบันของนาฬิกาอยู่นะยังไม่ได้หายไปนะครับแต่ว่าก็ใส่สบายขึ้นนะเผื่อใครที่จะไปใส่ออกกำลังกายใส่ไปวิ่งใส่ไปว่ายน้ำแบบนี้สายยางก็อาจจะทำให้น้ำหนักมันเบาลงได้แต่ว่าเอาจริงๆนะสายเหล็กจริงๆเราสามารถใส่ลงน้ำได้นะครับเพราะว่า stainless steel เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการกันสนิมอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะว่าเวลาโดนน้ำในสระว่ายน้ำแล้วแบบสายเหล็กตัวนี้มันจะขึ้นสนิมหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยขึ้นหรอกมันก็เป็นเหล็กที่มีส่วนผสมสำหรับการกันสนิมโดยเฉพาะอยู่ละมันเลยชื่อ stainless นะครับดังนั้นก็แล้วแต่เลยอยากได้ความเท่ๆก็ใส่สายเหล็กออกกำลังกายไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากเอาสบายหน่อยไม่อยากถ่วงข้อมือมากก็จะเปลี่ยนสายยางแบบนี้มูดก็จะประมาณนี้ฟีลลิ่งเปลี่ยนไปพอสมควรเลยดูเป็นนาฬิกาสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่ว่าภาพรวมก็ยังดูลุยดูมีความดุใหญ่ๆดูแน่นๆเต็มๆอยู่นั่นเองนะลองดูแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าชอบแบบไหนนะครับส่วนราคาของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 4,590 บาทนะครับอันนี้จะเป็นราคาพิเศษนะแล้วก็จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีพวกที่มันเป็นแบบ T3 ธรรมดาด้วยนะครับหรือว่าจะเป็น M3 Ultra M3 ปกติที่เป็นทรงเหลี่ยมก็ไปลองเลือกดูกันได้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับหน้าตาก็จะมีความแตกต่างกันด้านรูปทรงนิดนึงแต่ว่าภาพรวมเนี่ยดูลุยดูสปอร์ตดุดันเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็สีจะมีให้เลือก2สีนะสีดำกับสีเงินเท่คนละแบบลองไปเลือกกันดูได้แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยจะมีการรับประกัน2 ปีด้วย
นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ